ตื่นเต้นกว่าตอนที่เจาะเลือดกว่าตอนที่เห็นผลเลือดหมื่นขึ้นกว่าตอนที่เห็นถุงไข่2 ใบในท้องก็คือมาเห็นหัวใจที่เขามีขึ้นมา2 ใบเนี่ยแหละค่ะพอคนแรกได้ประมาณขวบครึ่งขวบกว่าก็เลยไม่อยากให้ห่างกันมากค่ะมีการวางแผนว่าอาจจะมีคนที่2ในอนาคตก็ปรึกษากันว่าจะธรรมชาติหรือว่าจะปรึกษาหมอคือตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าจะมีต่อเลยแต่แค่ว่าจะเก็บไข่เอาไว้ก่อนจะเก็บไข่ไว้ครับค่ะเพราะว่าพี่ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะเขาแบบมีคนแรกมาธรรมชาติเหมือนกันแล้วเขาก็ทิ้งช่วงไว้นานทำให้อายุผู้หญิงมันมากขึ้นก็ทำให้ภาวะร่างกายมันเปลี่ยนอาจจะแบบด้วยเรื่องของจำนวนไข่หรือคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้มีปกติไม่ได้เราก็ยังลังเลอยู่ว่าจะมีต่อเลยหรือว่าไม่มีเอางี้ดีกว่ามาปรึกษาคุณหมอเพื่อเก็บไข่ก่อนก็เลยมาหาคุณหมอเพื่อตรวจร่างกายไปด้วยก็ดูเรื่องคุณภาพของไข่เราด้วยตอนแรกกะจะมาแค่แบบเก็บไข่เอาไว้เพื่อพร้อมอะไรเงี้ยค่ะเพราะวิธีเก็บไข่ผู้หญิงที่อายุยังไม่เยอะในปัจจุบันนะค่อนข้างแบบเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากขึ้นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นว่าเก็บไข่ที่อายุประมาณนี้คุณภาพจะดีกว่ารอระยะเวลาไว้นานแล้วอาจจะทำให้คุณภาพไข่ไม่ดีหรือฝ่อหรืออะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ศึกษาหาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้พอพบคุณหมอแล้วอธิบายหมดเก่งคุณหมอเขาพูดคุยแบบว่าเข้าใจง่ายครับใช่ทำให้แบบเราเห็นภาพเคลียร์แล้วก็ชัดเจนแล้ววันที่มาคุยกับคุณหมอเพราะว่าเราต่างจังหวัดเนาะพอเข้ามาปุ๊บก็ตัดสินใจเร็วโอเคค่ะงั้นก็เริ่มกระบวนการขั้นตอนเก็บไข่เลยในวันที่คุยกับคุณหมอที่เข้ามาเลยเพราะว่าเรารู้ว่าโปรเซสหลังจากนี้มันใช้ระยะเวลาเป็นหลายเดือนเราก็เลยโอเคตกลงแล้วก็นำยามากระตุ้นเพื่อเก็บไข่มาถึงวันที่เก็บหรือว่าดูดออกอะไรเงี้ยค่ะก็เรามีเอฟเฟกต์พอยิ่งเยอะน้ำในท้องก็จะยิ่งเยอะเอฟเฟกต์มันก็จะยิ่งเยอะก็คือเดินไม่ได้เลยนอนพักที่คลินิกเนี่ยค่ะสักพักหนึ่งจนแบบลุกได้ก็เดินได้ไม่คล่องหายใจไม่ออกหายใจแล้วเจ็บตลอดก็น่าจะเป็นคนไม่กี่คนที่หลังจากเก็บไข่แล้วเข้าโรงพยาบาลนะเหมือนเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วว่าแล้วมันก็เลยเป็นหมอฉุกเฉินนะคะนี่ไม่ใช่หมอที่เฉพาะเขาดูแค่เบื้องต้นคุณหมอโทรมาแล้วก็ให้คุยกับหมอที่หน้างานตรงนั้นด้วยเบื้องต้นก็คือให้ยาแก้ปวดฉีดยาแก้ปวดเข้าเส้นนะคะก็ได้แอดมิดที่โรงพยาบาลไปเลยแต่ก็ผ่านพ้นไม่ได้ดีเพราะว่าแค่ฉีดยาแก้ปวดก็ดีขึ้นก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรตามมาหลังจากนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็แจ้งคร่าวๆแหละว่าถ้าเก็บไข่เยอะจะมีเอฟเฟกต์มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วแล้วก็ทิ้งช่วงไปหลายเดือนอยู่จนมาต้นปีนี้ค่ะ20 กว่าใบนั้นก็คือฟีดไว้อยู่แล้วรอพร้อมที่จะตัดสินใจว่าเราจะยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะผ่านมาจนถึงต้นปีเนี้ยค่ะก็มีการคุยกันว่าถ้าเราเก็บไข่แล้วไหนๆก็ใส่2 คนไปเลยอะไรเงี้ยอยากได้ลูกแฝดค่ะพอดีส่วนตัวเป็นลูกแฝดครับมันเป็นแฝดเองก็เลยอยากได้แฝดเหมือนกันอะไรครับก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากจะได้แฝดเขาธรรมชาติครับจากคุณแม่ของเขาเป็นแฝดแท้อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีความผูกพันเกี่ยวกับแฝดอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าไข่ที่เราเก็บมาเหลือรอดเป็นจำนวนที่เราจะสามารถใส่ได้มากกว่า1อะไรเงี้ยอยากที่จะใส่2 คนอันนี้คือความตั้งใจที่กลับไปคุยกันมาถึงผสมเขาก็ต้องรอดูว่าตัวไหนเหลือรอดได้ประมาณ18 ใบตอนแรกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยังไงอะไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามโปรเซสก็คือต้องตรวจเพื่อให้ทราบว่าใบไหนโครโมโซมสมบูรณ์จริงๆก็คิดกันอยู่ว่ามันจะครึ่งหนึ่งไหมหรือว่า10 ใบไหมที่ตรวจใช่ไหมใช่ด้วยค่าใช้จ่ายเนาะต่อใบก็ค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกสมมุติว่ามี18แล้วเราเลือกครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าผลออกมาเนี่ยไม่สมบูรณ์เลยเราก็ต้องตรวจใหม่อยู่ดีหมายถึงก็ต้องตรวจอีกล็อตหนึ่งใหม่ขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกก็เลยคุยกับที่บ้านว่าไหวไหมไหนๆเขาได้มา18 ใบแล้วก็เลยตรวจเลยทั้งหมดค่ะก็คูณไป
สุดท้ายนี่ขนาด18ใบส่งตรวจทั้งหมดก็ยังใช้ได้สมบูรณ์หรือเป็นสีเขียวเลยอะคือแค่8ใบหรือครึ่งหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเลยว่าจริงๆ2คนเนี่ยก็ไม่ได้ฟิกหรือว่าผู้หญิงผู้ชายแต่ก็มาคุยกับหมอแล้วในตัวไหนอะที่เขาสมบูรณ์อะไรเงี้ยก็เลยเอาเป็นตัวนั้นวันมาใส่ก็ยังไม่รู้สึกตื่นเต้นนะก็รู้สึกว่าจะได้ใส่แล้วเหรอแล้ววิธีการกระบวนการจะเป็นยังไงหน้าตายังไงวันที่ใส่ตัวอ่อนนะคะใช้เวลาไม่นานประมาณ15นาทีได้อะไรเงี้ยค่ะไม่นานเลยสิ่งที่รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากที่สุดคือว่ามีหน้าจอว่ามีกระบวนการอะไรอะให้เราเห็นหมดเลยค่ะไม่รู้เลยไม่รู้สึกอะไรเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในแต่รู้สึกแค่ว่ามันตึงหน้ามันอะไรเงี้ยเดินไม่ค่อยได้นะเดินก็ค่อยได้ช้าๆอะไรเงี้ยก็มีการหาข้อมูลจากในเน็ตแหละแต่ว่าคนที่เคยทำกระบวนการนี้มาก่อนกี่วันถึงจะรู้ว่าติดหรือไม่ติดแล้วอยู่บ้านแล้วได้สัก7วันหลังจากที่ใส่ได้มั้งก็ลองเอาที่ตรวจคันน่ะง่ายที่สุดละมาตรวจของเราขึ้นนะที่เราตรวจ7วันน่ะตรวจขึ้น1คือทำให้ใจสบายแล้วว่าน่าจะเป็นข่าวดีแล้วล่ะน่าจะแบบประสบความสำเร็จแล้วแหละแต่ก็มีข้อมูลหลายๆข้อมูลหรือว่าโทรมาสอบถามทางคลินิกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากการกินยาฮอร์โมนเพราะว่าเราเทคฮอร์โมนเยอะก็มีข้อมูลตรงนี้เหมือนกันว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการกินยาหรือเปล่าที่ทำให้ขึ้น2ขีดเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการรอในการที่เขาฝังตัวในการที่จะลุ้นว่าเขาติดหรือไม่ติดสิ่งที่เซฟที่สุดก็คือว่าในระหว่างนี้อย่าให้มีเลือดออกหรือว่าอะไรกระทบกระแทกเราก็คืออยู่เฉยๆรอเวลาอย่างเดียวแล้วก็มีการนัดกับคุณหมออีกวีคหนึ่งที่จะต้องไปตรวจเลือดเพื่อจะดูค่าเลือดว่ามีการตั้งครรภ์หรือเปล่ามันค่าขึ้นประมาณ90กว่าเกือบ100เนาะมันก็เกือบ100นี่ก็คือว่าติดแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่า1หรือ2เพราะเราใส่2คนก็ไปหาคุณหมอวันจันทร์ค่าเลือดก็ขึ้นอีกจากผลเลือดแล้วก็เป็นแนวโน้มที่น่าจะเป็นข่าวดีว่าน่าจะได้ทั้ง2คนแต่เราก็ยังกังวลว่าผลเลือดเนี่ยมันก็ยังไม่ชัวร์เท่าตาเห็นอะอีกวีคนึงก็มาถึงขั้นตอนการซาวแล้วเราก็ไปซาวที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่เราได้ใบรับรองแพทย์อะให้ไปฉีดยากันแท้งก็เลยให้คุณหมอที่นั่นซาวให้ดูเลยพบมีการตั้งครรภ์2ถุงตอนนั้นแหละก็เลยรู้สึกว่ามาละได้แล้วแต่ก็แจ้งคุณหมอตามตรงนะคะว่าเราแบบไปทำอีกซี่มาอะไรเงี้ยคราวนี้ก็จะมีความห่วงก็คือมันก็ต้อง3เดือนอะในช่วงอันตรายอะไรเงี้ยในช่วงที่เราเจอก็แค่4 สัปดาห์5 สัปดาห์ที่เราเห็นเป็นแค่ถุงเล็กๆมีจุดๆอะไรเงี้ยแค่นั้นเองค่ะผลออกมาตั้งครรภ์แล้วเขาจะเจริญเติบโตไปจนถึงช่วง3เดือนหรือ4เดือนไหมอันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องมานั่งประคองกันไปเรื่อยๆ5-6ไปจนถึง7นี่แหละอันตรายและช่วงเนี้ยเพราะว่ามันต้องผ่านพ้น7เดือนแตะเลข8เดือนให้ได้อันนี้คือสิ่งที่คันแฝดเนาะต้องกังวลมาพบคุณหมอตามนัดปกติซาวดูน้องก็ได้มีการเติบโตขึ้นคือโตขึ้นยาวขึ้นมีหัวใจเต้นนั้นก็ตื่นเต้นในโมเมนต์ที่เห็นแบบมีหัวใจ2ดวงเต้นอะไรเงี้ยตื่นเต้นกว่าตอนที่เจาะเลือดกว่าตอนที่เห็นผลเลือด10,000ขึ้นกว่าตอนที่เห็นถุงไข่2ใบในท้องก็คือมาเห็นหัวใจที่เขามีขึ้นมา2ใบเนี่ยแหละค่ะวันนี้ที่มาเห็นนะก็คือเขาแบบมีแขนมีขาแล้วโตแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือณปัจจุบันนี้ค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีบุตรแน่ๆละในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆก็มาปรึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไม่มีปัญหาก็ควรจะมาปรึกษาก่อนก็ได้ครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ผู้หญิงอายุมากก็อาจจะมีไข่น้อยลองมาคุยคุณหมอได้ครับปรึกษาก่อนเหมือนยุคปัจจุบันเนี้ยมันค่อนข้างแพร่หลายมากในเรื่องของข้อมูลตรงนี้นี่ก็ต้องดูที่คุณหมอเป็นหลักเราคุยกับคุณหมอเป็นหลักเลยทำให้เราไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิน1ปีหรือเข้าปีที่2แล้วเนี่ยควรจะหาหมอหรือว่าพบแพทย์ได้แล้วเราไม่ได้ป่วยนะเราแค่แบบมาปรึกษาหาวิธีคุณหมอว่าตรงไหนที่เรามีปัญหาถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็ผู้ชายพนักงานพยาบาลหรือที่เนี่ยค่ะมารยาทดีพูดจาดีคุยดีสุภาพให้คำแนะนำดีเวลาเรามาที่เนี่ยเรารอไม่นานอ่ะคือก็ได้พบคุณหมอแล้ว
ตามนัดตามคิวอะไรเงี้ยพนักงานหรืออะไรเงี้ยไม่ลืมในการโทรนัดโทรแจ้งโทรเตือนอะไรเงี้ยว่าต้องฉีดยานะคะพรุ่งนี้มีพบคุณหมอช่วงเวลานี้นะคะอะไรเงี้ยแล้วจนถึงตอนเนี้ยที่ประสบความสำเร็จในการที่ได้น้องมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างพอใจมากเลยทีเดียวค่ะที่เลือกคลินิกที่นี่